เฮ้ยพี่ โอ้ย นี่ไงเพื่อน เชี่ยมึงเนี่ย เพื่อนสนิทพี่ ตกใจ ตัวเฮีย ห้ามพูด เอ้า ตัวเงินตัวทองเนี่ย นี่ เพื่อนสนิทพี่ มันตัวเงินตัว เห็นบ้างมันมาหาพี่อ่ะตัว วันนี้เขาเข้าทำเนียบด้วยนะ ใคร ตัวเงินตัวทองอ่ะ ทำไมอ่ะเข้าไปทำไมอ่ะ ก็ไม่รู้ไม่ได้ดูข่าวบ้านเมืองบ้างเลยนะมึงเนี่ย ไม่ได้ดู แย่จริงเลย ไม่ได้ดูอ่ะจริงเหรอเขามีตัวเงินตัวทองเข้าไปเหรอ ใช่สอง หรอ ตัว ก็นี่ไงมาหาพี่เนี่ย อืมเราไม่ได้พูดผิดนะเมื่อกี้ตัวเฮียจริง มันพูดไม่ได้ ๆก็คือภาษาสากลของตัวเฮียท่านญาติไม่เข้าใจเหรอภาษาสัตว์ เข้าใจแต่ติ๊กต็อกจะไม่เข้าใจเราเข้าใจ คือ ไหม ทิกตอกต้องทำความเข้าใจอะไรบ้างนะน้องนะ อ่ะพี่สอนติ๊กต็อกดิ หมื่นสองแล้วคุณ บางทีเราออกอะไรมาเนี่ยเราไม่ได้ตั้งใจจะพูดทิกตอก นะ